ต้นตระกูลเราก็ไม่ได้ทำขนมเราก็ไม่ได้จบกอร์ดองเบลอเราคิดว่าเราจะเอามาปรับยังไงให้มันดีขึ้นเฉลี่ยก็คือ400ชิ้นจนถึง 1,000 อะไรเงี้ยถ้าวันที่พีควันนี้เรามาอยู่กันที่ถนนเฟื่องนครนะคะซึ่งเป็นถนนพี่ถนนน้องกับถนนเจริญกรุงและถนนบำรุงเมืองและสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตั้งโรงแรมที่ชื่อเฟื่องนครบาโคนี่และก็ร้านอาหารที่ชื่ออาริสคาเฟ่ในที่แห่งนี้เนี่ยเจ้าของเองเนี่ยเขามีวิธีการคิดค้นสูตรขนมเค้กชนิดหนึ่งซึ่งเป็นที่ยอมรับในท้องตลาดปัจจุบันนี้เขามีวิธีการพัฒนาสูตรอย่างไรเขามีแนวคิดวิธีการอย่างไรเราเข้าไปดูกันเลยดีไหมคะพี่ไปค่ะไปค่ะก็ชื่อเบนนะคะก็คือเดิมเนี่ยเราก็ทำโรงแรมชื่อเฟื่องนครเป็นบูติกโฮเทลอยู่ในย่านเมืองเก่าอย่างเฟื่องนครนะคะคือเดิมเนี่ยมันเป็นโรงเรียนเก่าก็คือเราเอาโรงเรียนมารีโนเวทเป็นโรงแรมอะค่ะก็คือโรงแรมก็จะมีประมาณ40ห้องแล้วก็คือทาร์เก็ตก็เป็นต่างชาติล้วนก็จะเป็นพวกยุโรปเป็นจีนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอจากเฟื่องนครเนี่ยเราก็มีทำเป็นโฮสเทลด้วยก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆจนแบบประมาณเกือบ10 ปีก็มาเจอโควิดแล้วอย่างของเราพอเราไม่ได้มีทาร์เก็ตที่เป็นคนไทยเลยเนี่ย occupancy เราก็คือ0เลยอย่างของเบนตัวที่ขายดีเลยที่แบบเหมือนสร้างชื่อของ Alice Cafe ก็คืออันแรกที่เราทำคือก็เป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวทีเนี้ยพอเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวปุ๊บพอมันขายได้เราก็เลยแบบเหมือนอยากเพิ่มรสก็มีเป็นพวกแบบใบเตยเผือกแล้วก็ฝอยทองข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คิดรสเรื่อยๆคือก่อนหน้านี้ใช่แล้วคือปกติอะค่ะเบนจะมีรสชาติตามเดือนด้วยอย่างเช่นแบบฤดูกาลของลำไยก็จะมีลำไยด้วยอะไรอย่างเงี้ยจังเลยค่ะใช่แล้วอย่างมะยงชิดหน้ามะยงชิดมะยงชิดก็มีแต่พอดีทดลองแล้วมะยงชิดมันไม่เข้ากับเนื้อชิฟฟ่อนเพราะว่าแบบมันเปรี้ยวแล้วมันไม่ได้หวานมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมะยงชิดเราก็มีแต่เป็นแบบเป็นชีสพายแล้วก็เป็นตัวที่เป็นเค้กอย่างนี้ก็ต้องมีวิธีการค้นคว้าช่วยแชร์ให้พวกเราฟังได้ไหมคะว่าหลากหลายที่เกิดขึ้นมาเป็นไอเดียเนี่ยคุณเบ้นมีแนวคิดยังไงคะคือทุกอย่างค่ะเราหาจากในอินเทอร์เน็ตแล้วเรามาปรับสูตรหมดเลยเหมือนบางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ควรพูดเปล่าว่าเอามาจากเน็ตเอามาจาก Google อะไรเงี้ยแต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวของเบนอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าแบบเฮ้ยความรู้มันมีอยู่ทั่วไปคือเราหาจากที่ไหนก็ได้เพียงแต่ว่าเราคิดว่าเราจะเอามันมาทำยังไงเราคิดว่าเราจะเอามาปรับยังไงให้มันเป็นแบบให้มันดีขึ้นแต่พี่ก้อยนะคะพี่ก้อยเปิดแล้วเปิดอีกก็ยังทำไม่ได้ดีเลยค่ะเบนมีเทคนิคอะไรไหมคะที่เปิดแล้วแบบว่าเฮ้ยสูตรมันเป๊ะมากพี่เปิดตั้งหลายแบบว่าหลายสูตรมันก็ไม่เป๊ะก็คือของเบนเบนทดลองเยอะเพราะว่าเบนมีน้องที่เขาแบบเหมือนทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอเขาทำแบบคืออย่างบางทีเราไม่มีความรู้พอสมมุติว่ามันทำแล้วอย่างเช่นบางทีทำแล้วยุบทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโทรไปถามเพื่อนคือเราก็จะมีเพื่อนที่เขาแบบอยู่ในวงการขนมที่เขาทำแบบเหมือนเป็นอาชีพคือเขาก็จะให้คำแนะนำว่าอ๋อโอเคยุบเพราะ1 2 3 4มีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างเธออาจจะใส่อันนี้น้อยไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาทดลองคือบางทีเขาบอกมามันก็ยังแก้ไม่ได้อย่างของเบนเบนไม่ได้ทำเป็นอาชีพไม่ได้ทำเป็นแบบอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นแรกๆน้องเขาใช้เป็นเหมือนเตาขนาดเล็กเตาแบบ 4,000 อะไรเงี้ยเตาแบบ60 ลิตร 4,000 ก็คือพอมันก็จะมีอายุของมันอบเยอะไม่ได้ใช่ไหมคะก็จะเสียบ่อยพอเปลี่ยนเตาปุ๊บความร้อนเปลี่ยนเขาก็ต้องมาแบบปรับก็คือทุกวันนี้ก็คือปรับหมายถึงว่าไปปรับตลอดเวลาใช่หมายมีเตาใหม่มาก็คือต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำให้เราเรียนรู้เราได้การเรียนรู้ตลอดเวลาเหมือนกันนะได้เพิ่มประสบการณ์เรายิ่งทำมากเราก็ยิ่งรู้เยอะเราก็ต้องประสบการณ์เยอะเราถึงได้ขยายออกมาได้ถูกไหมคะก็ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราทำอยู่อย่างเดียวเลยก็จะมีแค่ซิฟฟ่อนมะพร้าวไม่เกิดต่อยอดมาเป็นใบเตยเป็นฝอยส้มเป็นฝอยทองเป็นอัญชันแล้วมีฤดูกาลอีกเบนการันตีได้เลยพี่ชิมอันนี้อร่อยมากค่ะมันคือมัฟฟินกล้วยค่ะจริงๆอันนี้แบบเหมือนคนทานแล้วก็แบบชมว่าอร่อยชีสด้วยใช่อร่อยมากหยุดไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะหยุดไม่ได้ชื่นชมน้องมากจากใจเลยชิฟฟ่อนส้มก็อร่อยค่ะ
อันเนี้ยส้มข้างในมีแบบเป็นลาวาด้วยเป็นซอสอันนี้ก็ออกมาตอนตรุษจีนปีนี้เหมือนกัน เพราะว่าคิดว่ายอมแพ้กับส้มลูกนั้น เพราะว่าส้มลูกนั้นอ่ะใช่คือเราเรื่องเยอะไงพอไอ้เค้กส้มลูกนั้นปุ๊บเราต้องแบบเจาะรูแล้วเราต้องยัดไส้แล้วคือแบบโปรดักชันมันเสียเวลาเราก็เลยคิดว่าทำอันนี้พอทำอันนี้เสร็จพนักงานบอกว่าแบบธรรมดาไม่ได้อีกพี่เราจะต้องมีแบบมีลาวาแล้วก็มีเปลือกส้มมีเนื้อส้มขออนุญาตดูความเป็นลาวาค่ะนอกจากเบเกอรี่แล้วเนี่ยพี่เห็นว่าเบนน่ะทำขนมไทยด้วยอย่างขนมไทยพวกนี้ก็คือทดลองใหม่หมดเลยเหมือนกันเพราะว่าอย่างบางทีอย่างขนมไทยเขาจะชอบบอกว่าแบบเป็นสูตรมาจากคุณยายคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องขนมไทยต้องโบราณอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างของที่ร้านนะคะก็คือเราก็ดูว่าเขาทำยังไงคือหมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคีย์สำคัญของเมนูนี้มันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาปรับอย่างบางทีแบบคืออย่างขนมไทยอะค่ะน้ำตาลที่ใช้แบบพวกของที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยคือมันส่งผลหมดเราก็ทดลองว่าอย่างสมมุติว่าอย่างข้าวเหนียวดำอย่างเงี้ยมันข้าวเหนียวดำพันธุ์ไหนถึงจะอร่อยอะไรเราก็มีการทดลองว่าแบบเฮ้ยโอเคแต่ว่าไม่ได้ว่าซื้อมาหมดทุกอย่างนะเราก็ดูว่าเขาบอกว่าอันนี้พันธุ์นี้ดีพันธุ์นี้ดีพันธุ์นี้ดีอะไรแล้วก็ทดลองมาแบบเหมือน2-3 พันว่าเราชอบอันไหนค่ะนี่คืออะไรคะเนี่ยอันนี้เป็นบวชลูกตาลนะคะก็คือปกติบวชมันจะน้ำข้นมากแล้วเบนก็ไม่ชอบทานข้นเบนก็เลยปรับเป็นให้แบบว่าเหมือนเบสของน้ำมะพร้าวเยอะกว่ากะทิก็คือเราใส่กะทิไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะไม่ข้นแล้วก็อย่างอันนี้ค่ะก็คือวัตถุดิบทุกอย่างมันแพงหมดเราก็เลยอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยแบบเหมือนซดน้ำจนหมดถ้วยเพราะว่าจริงๆขนมไทยเขาขายไม่ค่อยได้ราคาขายไม่แพงทั้งที่วัตถุดิบมันแพงมากอย่างของเบนซ์อย่างเงี้ยน้ำตาลมะพร้าวก็แพงน้ำมะพร้าวก็แพงกะทิก็แพงคือทุกอย่างแพงหมดพี่เข้าใจเลยเพราะพี่ชอบทำขนมไทยเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่เราเลือกวัตถุดิบแล้วแล้ววัตถุดิบแต่ละช่วงเวลาแต่ละฤดูรสชาติก็ไม่เหมือนกันขนมไทยทำอะไรที่ยากมากที่สุดไม่เหมือนแบบขนมฝรั่งใช่สมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยใส่เท่านี้นะตามสูตรมันก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวแต่ละเจ้าความหวานก็ไม่เท่ากันน้ำมะพร้าวที่เราใช้แต่ละถุงความหวานก็ไม่เท่ากันใช่เราก็ต้องมาชิมอีกอยู่ดีมาจากธรรมชาติมาจากธรรมชาติเราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือการเอามารวมกันแล้วให้มันออกมาอร่อยอันนี้คือความพิเศษของขนมไทยคือจริงๆจะบอกว่าแบบทั้งเราทั้งเด็กทั้งซัพพลายเออร์ก็คือเรียนรู้ไปด้วยกันเพราะว่าอย่างตอนแรกเราก็ซื้อมะพร้าวมาขูดเองเราก็ค่อยๆไปตามหาว่าแบบโอเคมะพร้าวขูดเองไม่ไหวแล้วเพราะว่าพอมันขายเยอะขึ้นจะมานั่งขูดก็ไม่ไหวเราก็ดูซิว่าที่ไหนเขาขายเป็นเนื้อบ้างแล้วก็จะมีคนติดต่อมาว่าโอเคเขาเห็นเราขายมะพร้าวเขาก็มาเสนอว่าเฮ้ยฉันเป็นสวนฉันมีเฉพาะเนื้อนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราก็ดีลกับเขาเสร็จเขาก็บอกว่าโอเคดูจากขนมของคุณเบนซ์แล้วเนี่ยคือเบนซ์บอกว่าเบนซ์เอาอ่อนๆเขาบอกว่าแบบเฮ้ยอ่อนๆไม่ได้เขาก็แนะนำเราว่าเฮ้ยถ้ามันอ่อนมากมันคือเหลวของเบนซ์จะต้องใช้ประมาณชั้น75นะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ให้ความรู้เราก็แบบเหมือนเราก็เรียนรู้จากเขาอย่างเงี้ยว่าโอเคถ้าสมมุติว่ามันเป็นชั้น75ขนมคุณจะได้ไม่แฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างที่เชฟทานเนี่ยค่ะยังมีความเป็นกลิ่นมะพร้าวที่ไม่นุ่มเป็นมะพร้าวอ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปอยู่ในเลเวลที่ 75%อย่างที่คุณเป็นบอกแล้วทำให้ทิฟฟ่อนอันนี้มีเอกลักษณ์ของตัวเองโดยการเลือกใช้มะพร้าวที่เหมาะสมนี่เป็นกะจะเพิ่มอีกไหมคะรสชาติต่างๆของก็คือลูกค้าเบนซ์ส่วนมากเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นลูกค้าประจำค่ะคือถ้าสมมุติว่าเรามีแต่แบบเดิมๆเขาก็จะแบบไม่ซื้อเราเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าเราก็จะมีอะไรออกใหม่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้เขาแบบยังอยู่กับเราอย่างเงี้ยหมายถึงว่าอย่างบางทีแบบผู้ใหญ่เขาชอบทานขนมไทยเบนก็แบบเหมือนออกขนมไทยมาเพื่อที่แบบไหนสั่งแล้วก็ติดชิฟฟ่อนไปฝากคนนู้นติดแบบชิฟฟ่อนมาให้ลูกแล้วแบบตัวเองอยากกินอันนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนหาของใหม่ตลอดหาเมนูใหม่ๆตลอดถ้ามาที่ Alice Cafe ก็คือทานได้ทั้งครอบครัวใช่ไหมฝากคุณย่าคุณยายแล้วฝากลูกฝากหลานได้ทั้งหมดใช่ไหมอย่างของเบนซ์เบนซ์เน้นว่าแบบเหมือนอยากให้ลูกค้าซื้อไปฝากคนที่เขารัก
งั้นเรามาโฟกัสในธีมนี้ว่าโอเคเราเป็นของฝากสำหรับคนที่แบบที่คุณนึกถึงหรือคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ย อยาก ช่ ให้คนที่รัก ค่ะ ได้ทานของดี ค่ะ เป็นของฝาก ใช่เหมือนกับเอาไปฝากใครอ่ะเขาก็แบบเขาเรียกว่าเราไปฝากใครเขาก็แบบโอเคนี่คือของ ด้วย ดี วัฒนธรรมไทย ใช่ ขนมหรือของฝากอยากจะให้ใครเนี่ยเราก็เหมือนกับเราให้ความรักและความหวังดี ค่ะ ด้วยใช่ไหม ใช่ คะ ใช่ อาหุงสหัสสมปิเนมิตาสาวุทานตันเตเตกรังมุนิตังโวรัสสเสนามา ช่วงที่เป็นโควิดอะค่ะพี่ก้อยก็คือตอนแรกอะเราไม่รู้เลย เพราะว่าอย่างวัดราชบพิตรเราคิดว่าเขาเป็นวัดหล วัดหล ว ว ง ง ก็จะแบบเหมือนกับว่าโควิด ไม่มีคนตักบาตร อ๋อ คือคนเขาอยู่ในบ้านหมดอะไรเงี้ยวัดก็จะมีปัญหา เราก็เลยมีโปรเจกต์ชื่อว่าเป็นโปรเจกต์สะพานบุญนะคะก็คืออันเนี้ยเป็นเพื่อนน้องสาวเขาคิดให้เขาก็ทำอาร์ตเวิร์กอะไรให้เพราะเขาบอกว่าคือเขาอะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องตักบาตรทุกวันเกิดทุกวันสำคัญอะไรเขาจะต้องตักบาตรเขาก็เลยคิดว่าแบบโอเคงั้นเดี๋ยวโปรเจกต์นี้เขาไปทำให้เพราะเขาก็เป็นสายแบบออกแบบเขาก็ออกแบบอาร์ตเวิร์กโน่นนี่นั่นมาให้เขาบอกว่าเรารับตักบาตรก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์เมนูไม่ซ้ำแบบคุณจะตักบาตรวันไหนคุณก็ส่งชื่อมาแล้วก็จะมีใบอนุโมทนาพร้อมชื่อคุณแนบกล่อง แล้วก็ไปที่วัดเอาไปที่วัดทุกเช้าประเคนให้ด้วยแล้วก็ถ่ายรูปให้ด้วยถ่ายรูปแล้วคุณก็เอารูปเนี้ยไปกรวดน้ำอะไรของคุณก็ว่าไปเป็นการถวายเพล ทำบุญยุค New Normal New Normal ใช่ไห ใช่ อันเนี้ยก็ทำแล้วก็พอจากโปรเจกต์นั้นก็คือขยายมาเรื่อยๆ มีรับจัดสังฆทานด้วยแล้วก็ทุกวันสำคัญ ใช่ ทุกวันสำคัญของคุณเราสามารถแบบดำเนินการเพื่อที่จะจองวิหารแล้วก็มีเป็นชุดขันโตกแบบขันโตกในรูปนั่นค่ะพี่ก้อย เก่งไปป่ะจ๊ะในการคิดเนี่ยโอ้โห มีขันโตกหมายถึงว่าขันโตกเพื่อไปถวายแบบวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยได้ อีกนิดนึงจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบคิดปุ๊บทำเลยคิดปุ๊บทำเลยฮะมันก็เลยแบบเยอะไปหมด เบนจ๋าในการปรับตัวในการดำเนินธุรกิจเนี่ยค่ะจากเฟื่องนครโฮสเทลมาเป็นอลิสคาเฟ่เนี่ยเบนเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าบอกสิ่งเนี้ยแชร์ลิงให้กับทุกๆคนได้ไหมคะทำยังไงถึงประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้ เบนแบบเป็นพวกแบบชอบทำงานหนักคือค้นพบตัวเองแล้วว่าแบบเราเป็นคนชอบทำงานหนักแล้วเราเชื่อว่าหมายถึงว่าเราไม่ว่าทำอะไรก็ตามเราต้องทำงานหนัก ใช่แล้วมันแอคทีฟทำให้เราแอคทีฟตลอดเวลาสำหรับ แต่มันก็อาจจะเป็นว่าเราแบบเหมือนได้ทำอะไรที่เราชอบด้วย มันก็เลยรู้สึกสนุกแล้วก็ยินดีที่จะทำงานหนักมากกว่า ก็คือเราไม่ยอมแพ้แล้วเราก็เหมือนกับคิดหาหนทางอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็เปลี่ยนแปลง ปรับตัวปรับปรุง แล้วก็ต้องบอกว่าโชคดีมากเลยที่พนักงานทุกคนสู้คือจะบอกว่าการที่เปลี่ยนจากโรงแรมมาทำธุรกิจทำขนมเนี่ยคือทุกคนทำงานหนักขึ้นเยอะมากเพราะว่าอย่างแต่ก่อนอย่างเงี้ยโรงแรมก็จะมีแค่แบบรับแขกทำความสะอาดเสิร์ฟโน่นนี่นั่นพอหมดวันปุ๊บก็แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มันไม่ได้เป็นงานที่หนักมาก แต่พอมาทำขนมมันเป็นงานที่ใช้แรงงานก็หนักขึ้น แต่แบบคือทุกคนจะมาพร้อมไอเดียว่าพี่หนูว่านะมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนโชคดีมากที่ทุกคนแบบสู้ทุกคนมีไอเดียทุกคนแบบพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็โตไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยพอเราทำแล้วมันไปได้ดีแล้วแบบทีมทั้งหมดคือเขาก็ค่อนข้างเข้าที่ประมาณนึงแล้วเราก็มองว่าเราอยากขยาย คือเบนคิดว่าเบนอาจจะขยายไปที่ห้างแล้วก็อาจจะเป็นแบบสแตนด์อะโลนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่รู้สึกว่าเบนเนี่ยเป็นคนที่มี attitude ที่ดีมาก ค่ะ ตรงนี้พี่ก็ต้องเอา attitude อันเนี้ยจากเบนเนี่ยเอาไปใช้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาคุยกับเบนแล้วอะพี่ได้อะไรกลับไปเยอะมากแล้วได้ ขอบคุณมากค่ะ สิ่งดีๆ และพลังดีๆ ให้แบบว่าพี่สู้ต่อ ใครจะเชื่อว่าในยุคโควิดแบบนี้จะมีคนที่ประสบความสำเร็จท่ามกลางสถานการณ์ที่หลายคนหมดใจไปแล้ว Alice Cafe แห่งถนนเฟื่องนครเป็นตัวอย่างของการสู้แบบใช้พลังทั้งหมดที่มีความไม่ยอมแพ้บวกกับความโชคดีที่มีทีมเวิร์กใจเต็มร้อยไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารหรือไม่ว่าอะไรก็ตามที่มาจาก Alice Cafe ล้วนเป็นของที่มาจากส่วนผสมที่ลงตัว
และที่เป็นมากกว่าวัตถุดิบที่ดี คือการลงแรงและใส่ใจ กับทุกสิ่งที่ตั้งใจให้ออกมาดีที่สุด ก็ขอฝากร้าน Alice Cafe นะคะ สามารถเข้าไปดูเมนูได้ อัปเดตทุกวันวันละประมาณเกือบ20 รูปที่ IG Alice Cafe BKK แล้วก็สำหรับแขกต่างชาติที่เคยมาพักเฟื่องนครนะคะ หรือว่าคนไทยก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่ายังอยากมาดูว่าแบบโรงแรมเราเป็นยังไงก็เรายังเปิดบริการอยู่นะคะ โรงแรมก็ยังเปิดอยู่ แล้วก็มาพักที่เฟื่องนครแล้วก็มาชิมขนมอะไรเงี้ยได้ค่ะ